โอเคลุยเลยก็ได้นี่คือกล่องรถไฟที่เราไม่มีไอเดียเลยว่าจะต่อกันยังไงเดี๋ยวให้ ST ช่วยต่อแล้วก็ถ้าเกิดไม่ไหวก็ให้พี่คุกกี้โซดาช่วยต่ออีกทีนึงให้เซตต่อก่อนระวังลูกเซตต่อคนมีเดียว ไอ ไปก่ เดีย อน ไหมมีไอเดียไหม ST ไม่ใช่มีไอเดียไหมเหรอไม่มีด้านนี้คืออะไรต่อได้ไหม ST ต่อไม่ได้ได้ ต่อได้เหรอเติร์ดเติร์ดเติร์ดและรางของ ST ก็จะออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยไม่บรรจบกันเลยนะครับST ลองกดดูซิว่ามันจะไปยังไงต่อมาเป็นขบวนมีโบกี้มีขนถ่ายสัมภาระนะผ่านสถานีรถไฟไปแล้วแต่ปัญหาของ ST ก็คือว่าไอ้รถไฟขบวนนี้เวลาวิ่งไปมันไม่มีที่บรรจบลูกแล้วมันก็จะตกรางลงไปไหนก็ไม่รู้เห็นไหมออกไปไหนแล้วนั่นแหละโอเคไปปิดได้เลยเพราะว่าไม่มีที่ไปต่อละครับผมและหลังจากได้มืออาชีพอย่างคุกกี้โซดาเข้ามาช่วยแล้วทำให้พบว่ารางยาวขึ้นและกว้างขึ้นได้อย่างมากมายเลยเราจะมาดูกันเรื่อยๆว่า ST และคุกกี้โซดาจะสำเร็จในการประกอบรางในส่วนที่เหลือหรือเปล่านะครับตอนนี้กว้างเป็นอาณาจักรหนึ่งแล้วนะฮะรู้สึกว่าอันนี้จะเล็กไปอะไรถ้าเล็กไปก็แยกไว้ก่อนได้เลยคุกกี้เท่ากันยาวเกินไปนะครับติดแล้วถ้าพูดถึงการออกแบบตามหลักวิศวกรนะฮะการลงสะพานลงมาเป็นอย่างนี้มันจะใช้ไม่ได้ต้องมีข้อต่อที่ยาวกว่านี้นิดนึงที่จะขึ้นสะพานนะฮะวิศวกรหรือเปล่ามั่วๆไปก่อนต้องประมาณนี้แหละคุกกี้ลองกดดูโอเคโบกี้ถ้ายาวไปก็อาจจะหลุดได้นะครับแล้วอย่างนี้มันจะหมุนมาชนท้ายหัวท้ายแบบงูกินหางหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ลองดูผ่านไหมผ่านโอเคผ่านอยู่แบบนี้ถือว่าผ่านนะฮะแต่ว่าจะช้าหน่อยคุกกี้ใช้แรงคนมันก็เลยหลุดครับผมแล้วตอนนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับโอเคเรามาดูรถไฟเราวิ่งสักรอบหนึ่งแล้วกันเสียงก็จะมาตรฐานว่าเป็นเสียงรถไฟนี่เป็นอะไรนะเป็นสะพานยกรถไฟนะฮะมาแล้วรถไฟจะผ่านสะพานแล้วกำลังจะขึ้นมีอะไรบ้างคุกกี้ถ้าผ่านสะพานเหรอช่วยบอกด้วยนะจะมีไฟโอ้โหไฟสีสันสวยงามนะฮะกลางคืนก็คงจะสวยเลยผ่านแล้วดูซิว่าเขาจะเลี้ยวได้หรือไม่มียักษ์เดินผ่านด้วยล้อนี่นะครับโบกี้ยังไม่ต้องใส่เนาะเพราะแรงลากอาจจะไม่พอผ่านก็คงใกล้หมดแล้วขยับผ่านสะพานแล้วนะครับสะพานเล็กเมื่อกี้สะพานใหญ่ยักษ์หลบหน่อยครับยักษ์อะไรเลิกหน่อยแก้ไขแป๊บนึงได้เพราะว่าST ลองปิดให้เฮลิคอปเตอร์หมุนหน่อยสิหยุดตรงนี้เฮลิคอปเตอร์ก็จะหมุนนะโอ้โหลองเปิดให้รถไฟไปหน่อยโอเครถไฟก็ไปผ่านสะพานครับครบ1 รอบประมาณนี้นะครับคุกกี้โซดาบ๊ายบายครับ